Rồi, tiền ốc mít leo. Bà rùi chai bong pôn lia cặp pư lột nghe này. Bẹp sọc xài dương bong pôn ơi. Em mong ui lột à. Bong pôn lột à. Mà. Em mong. Sầm bài đi phi nọ bụng phải. Họ can bạt mày lắm mà nè. อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยยังเป็นผู้เป็นคนคือเก่าพี่น้องอยู่ให้แล้วมื้อนี้พี่น้องอย่ามากินสมกุ้งให้พี่น้องเบิ่งปะกินสมกุ้งเนาะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กุ้งมาใหม่สิกุ้งเต้นให้พี่น้องเบิ่งกุ้งไหนนี่พี่น้องเห็ดกุ้งเต้นให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเลยกุ้งเลยได้มาใหม่ๆโหลดพี่น้องเลยแซ่บๆมานี่พี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อมานี่มีลูกปลาลูกยังหน่อมนะพี่น้องเลยมีกุ้งเต้นกุ้งยังเลยพี่น้องหมดกันลงเลยมาให้อยู่หน้าคือเก่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมาบองปอนđã nó tam vía sai dương thì ra bong pôn ơi anh ấy bàn cặp pư lô tay mà đòn cái này xẹp nhanh nhanh bong pôn Xếp. và cặp pư sai dương bong pôn ơi Đi cái hơi thả bằng con tôi.กุ้งพี่น้องเราเอิ้นกุ้งcái miếngเป็นว่าcặp pư tiện là Tiền ọcแล้วนี่ tiện leoพี่น้องtiện leoพี่น้องเอ้ยมาสิส่งให้เบิ่งมาดิtiệnแล้ว Ọc mítแล้ว tiệnแล้วnày cũng tiệnแล้วพี่น้องยิ้มหน้า ให้มันตายเลย จะไปกดชุดมาของปน mít แล้ว คือโลดโอ้ Xếp từ thề đấy nè. เจ็บมั้งหยิบปึ้งโหลดพี่น้องเลยเช็ดตะกุ่งหน้าเฮาตัวใสโถพี่น้องเลยงั้นมองบองปน Xếp tập bông vào. มาบองปนด่ามวยเคลียร์มองกันดิมาด่ามวยอัฐริกเคลียร์กับปื้Wow. ใช้บองปนเลยไงนี่บานไดกูปีเนี้ยอาโปงทมบานปีเนี้ยอาโปงทมภาษาลาวเขาบักห้ามหน่อยพี่น้องเลย2 คนเลยพี่นี่มานี่ชิมกันเด้อพี่น้องเลยสุดยอดมือนี่ Xếp từ thề. อันนี้ Nhanh. em mong chiết mong à Chiết. trời dạ Ai. Nhanh nguyên tên nè. Nè bà nhằm bà hai hồ tục nãy nè. Lên từng mọt mà. Xiêmพี่น้องCô, nó ru thế nè. nhọn mà trả lông nữa nhọn ấy trả lượm ngoạn khóกันแล้วจานใหญ่เฮ็ดเป็นมื้อเสียบอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยให้อยู่หน้าคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเต็ดแล้วไอ้นี่กุ้งนี่แซ่บมื้อนี้พี่น้องยังแซ่บคือเก่าเด้อมื้อนี้กุ้งเต็ดน้ำเจียวอาจารย์ใหญ่โป่งthòm á Cái nha. đây thầy thao mình thầy xăm món nên nó bón thầy chịu ba chứ làm việc xa ổ mung ổ ấy chẳng ná bông bạch tinh ấy hộp chân ấy vẫn
อ่าอืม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 สุดยอดพี่น้องเลยกุ้งเต้นมาเนี่ย กันครั้งหน้า อืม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 เปลี่ยนทางเบิ่งมาทางนี้บัดนึงคือจริงมือไว้มาข้างนี้มาข้างนี้กุ้งเต้นเลยพี่น้องเลยปืนโลดบางคนที่แบบเนี้ยแสเยอะบางคนมาไปเธอกาฮอตบางคนมาไปเธอกาฮอตตัวโอ้กับปื้อปีใบเนี้ยโอ้ยเจ็ดอืมแซ่บมันคักคักเว้ยให้หนังเสียงหนังมันมาหอดผีดีมันหมดโอ้ยตายแล้วโอ้ยบักห้ำหน่อยเรื่องห้ำหน่อยประมาณมาจะบักห้ำไงโอ้ยแสบน่ะย่อมพี่น้องเลยหมอนคอกันลงเลยแสบเขากกดากคนฮะจวดพี่น้องเลยยังแสบคือเก่าเด้อพี่น้องกุ้งเต้นใช่จวดเสียงดังจวดแซ่บคนหนาคนไหนเขาแซ่บเจี๊ยดมาแซ่บมันปวดปลางมาล้างมาไปเจอกาฮัดบางบนเลยดักปลาจะกาปลามาตรูจะกาดังเธอไอhộp tới bong bồn giờ ngõ tên nơi chỉ cá vì ở miền tây mình đào hộp con ai bà tên cho chạm rong chụp chiều mà nè môi phong bà đã bày bàn video cray thiệt bà chơi chất bà ติดต่อมานำเด้อชะนำชาแนลของผมเด้อผมเพลงเจียวชาแนลของขอมใบตัวบาวิโอทำไมนะเอากุนทมแซ่บมาพี่น้องเอ้ยมาบังเบิ้ลผมเพียไอซานย้อนเป็นไอฉานเลยเพียไอซานยังเป็นกระปื้อผมอ่ะผมบ้ามาบ่con ngày ta thẻ đấy con đây bên chọn rộng để thử lợi vậy nhăng ta xẹp lợi chạm khư cầu trong hai mật phẹn một đại muối đây này ta kê ở tận đây dân mình ta hộp pin nè nó nàyได้ละปะโถพี่น้องเลยหมักพริกโอ้ยเพ็กจับพี่น้องเลยตลอดมาเนี่ยเอามันจนหมดเอามันสวงแซ่บจวดพี่น้องเลยคักไข่พี่น้องเลยแซ่บจนหอกกดากเสียงดังจั่วพี่น้องโอ้ย
ลาซิวหยัดเลยโอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ยขอบใจเด้อติดต่อมานำชะนำชาแนลของผมเด้อจวด